าเรียกรอยยิ้มกับเล่มนี้กันก่อนค่ะเบาทีวีกับดาวเรืองเรื่องเล่าของคนรักหมาซึ่งถ่ายทอดเรื่องราวและวาดภาพประกอบโดยคิ้วต่ำที่จะมาเมาส์ให้เราฟังถึงความน่ารักของน้องหมาที่ตัวแรกมีชื่อสุดแปลกว่าเบาทีวีซึ่งที่มาของชื่อนี้ก็เพราะเขาแอบเอามันมาเลี้ยงไว้ที่หอพักสมัยเรียนและเพื่อความเนียนในการฝืนกฎของหอพักที่ห้ามเลี้ยงสัตว์เขาจึงตั้งชื่อมันว่าเบาทีวีเวลามันเห่าคนข้างห้องจะได้คิดว่าเขากำลังสั่งใครอีกสักคนให้เบาทีวีและเข้าใจผิดว่าเสียงเห่านั้นดังมาจากทีวีซึ่งตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันเบาทีวีได้กลายมาเป็นส่วนเติมเต็มในชีวิตให้กับเขาจนเมื่อเรียนจบเขาจึงส่งเจ้าเบาทีวีกลับไปอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดและเมื่อเข้าสู่วัยทำงานความเหงาจึงเข้าจู่โจมเขาอีกครั้งทำให้เขารับเจ้าดาวเรืองม้าสุดดราม่ามาอยู่เป็นเพื่อนโดยในเล่มคุณจะได้อมยิ้มไปกับความน่ารักของเจ้าหมาทั้งสองตัวที่พวกมันไม่ใช่แค่เพียงเพื่อนในยามเหงาเท่านั้นแต่ยังทำให้เขาค้นพบความหมายดีๆบางอย่างในการใช้ชีวิตผ่านการเฝ้าดูพฤติกรรมสุดป่วนสุดเปิ่นของพวกมันค่ะ